ยครับรายการกลิสเตอร์ทอยรีวิวครับตอนที่3แล้วนะครับก็คือก่อนจะเริ่มรีวิวนะครับผมก่อนกราบขออภัยเรื่องคลิปรีวิว DX Jack Weiser Swire ด้วยนะครับก็คือมันที่ผมบอกในคลิปมันอ่านผมพูดว่า Jack Weiser Swire ครับที่จริงหมายว่า Swire ครับแต่มัน UEI นะครับก็ขอกราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับพอดีผมเพิ่งมารู้ตัวอีกทีตอนลงคลิปนะครับขออภัยอีกทีด้วยนะครับแล้วจะรีวิวกับกันวิงเกอร์นะครับเป็นยานหน่วยรบของหน่วยคิวไกส์นะครับในซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับผมซึ่งยานนี้คือกันวิงเกอร์ครับซึ่งมันจะมีอยู่3ลำนะก็คือกันวิงเกอร์กันโหลดเดอร์กันบูสเตอร์นะครับซึ่งผมมีกันวิงเกอร์กับกันโหลดเดอร์นะครับนี่เป็นกันโหลดเดอร์นี่เป็นกันวิงเกอร์นะครับซึ่งผมจะรีวิวแยกนะครับซึ่งผมก็ไม่มีกันบูสเตอร์นะครับผมจะรีวิวกันวิงเกอร์ก่อนแล้วค่อยกันโหลดเดอร์ในคลิปหน้านะครับผมเรามาดูที่ตัวกล่องกันเลยนะครับอันนี้เขานี่จะเป็นกันวิงเกอร์นะครับผมตอนใช้ระบบอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยกลับมาบอกอีกทีนะครับผมต่อมานะครับนี่จะเป็นการสปีดเดอร์นะครับเดี๋ยวเห็นครับนี่จะเป็นการสปีดเดอร์นะครับซึ่งการสปีดเดอร์จะเป็นเหมือนกับเป็นแคปซูลเล็กนะครับเพื่อใส่ไว้ในการวิงเกอร์ซึ่งในนี้เป็นห้องในคนขับนะครับแล้วก็จะเป็นเข้ามาในนี้ปุ๊บจะเป็นสามารถขับยานได้นะครับเหมือนกับเป็นยานขนาดเล็กนะครับนี่เขาก็จะทำออกมาแบบนี้นะครับเขาจะบอกทำอะไรได้ซึ่งการวิงเกอร์การโหลดเดอร์สามารถรวมร่างได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมจะอธิบายทีหนึ่งว่าฟิเตอร์สเปเชียลช่วงหน้านะครับผมเดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับจะเป็นคู่มือนะครับเราก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วกันวิงเกอร์ซึ่งก็ลองในตอนนี้เนื่องจากความเป็นเด็กนอนก็ทำก่อนกันวิงเกอร์ทีนี้จะเป็นกันสปีดเดอร์นะครับเอาไว้เล่นกับกันวิงเกอร์แล้วก็เป็นกระสวยยานเอาไว้ดำน้ำกันในหนังก็ไว้ดำน้ำใส่ไปในตัวกันวิงเกอร์เพื่อบังคับนะครับจะเป็นตัวเชื่อมให้กันวิงเกอร์ใช้งานได้นะครับถ้าทำมาจากเหล็กนะครับแล้วก็ได้นะครับมีร้อนอยู่ข้างล่างโอเคเราจะมาเริ่มจากการให้การสปีดเดอร์ใส่การวิงเกอร์นะครับก็คือเราจะมีตรงนี้ฝาจะเปิดได้นะครับเปิดเข้าไปนะครับแล้วก็จะเสียบเข้าไปในปุ๊บนะครับโอเคก็ได้ครับกลายเป็นการวิงเกอร์นะครับผมโอเคเรามาดูอันต่อไปเลยนะครับเราจะเริ่มให้กลายเป็นระบบพอดีผมเพิ่งไปดูทำการบ้านมาอีกแล้วก็คือระบบที่ผมพูดแล้วก็คือสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นความเร็วแสงความเร็วไม่ใช่ความเร็วแสงเหมือนกับใช้ระบบมันคือระบบเมเทโอนะครับก็คือเหมือนกับผมจำได้แค่นี้นะครับก็ตามหนังก็คือตัวละครเขาจะบอกว่าระบบแบบเนี้ยเขาได้มาจากยานสร้างยานมนุษย์ต่างดาวจากอุลตร้าแมนยุคอ่อนนะครับแล้วมาพัฒนาให้เป็นระบบยานของมนุษย์นะครับเราจะทำการเปิดแบบนี้นะครับเราจะเปิดแบบนี้ปีกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเปิดปีกด้านหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับและอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับมาแบบนี้นะครับเขาได้ประมาณแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันต่อนะครับต่อไปเขาจะมีมิสไซล์ติดอยู่ตรงนี้เราก็เปิดออกมาอย่างนี้นะครับก็ได้ประมาณแบบนี้นะครับซึ่งในหนังเขาจะสามารถใช้ระบบเมเทอร์ได้แค่60 วินาทีหรือ1 นาทีนั่นเองครับผมมันก็จะเป็นเวลาจำกัดเพราะมันจะบินด้วยแบบเร็วมากแล้วก็ปุ๊กอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะปล่อยพวกมิสไซล์ออกมาได้นะครับต่อไปเราก็จะมาเปิดตอนที่เหมือนกับเป็นปีกนกตรงนี้อันหนึ่งนะครับ
กันตรงนี้นะครับประมาณแบบนี้ครับก็ได้ครับกับการวิงเกิลโหมดเมเทอร์นะครับ ก็ประมาณแบบนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับผมโอเคครับขอบก็ต้นจบทำการรีวิวการวิงเกอร์นะครับผมก็ในการรีวิวที่อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพจอินเตอร์แมชแนลไลค์เพจ OME และกด Subscribe ช่องคุณโคโรโตะ2,000 เช่นเดิมครับเขาก็ให้ได้ยืมเพลงอินเตอร์แมนมาใช้นะครับก็ขอบคุณมากครับผมก็จบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับอันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผมเดี๋ยวครั้งหน้ารีวิวการโหลดเดอร์นะครับผมบ๊ายบาย